สวัสดีครับกลับมาพบกับ Channel ปอนรีวิวอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้นะครับเราก็จะนำเอา Casio Cross อีกเรือนหนึ่งมาให้ดูกันนะฮะโดยรุ่นนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับรุ่นที่เราเคยรีวิวก่อนหน้านี้ไปแล้วที่เป็นหน้าปัดสีดำนะครับโดยรหัสของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็คือ MTP 120D นะฮะแล้วก็2 ADF เป็นรหัสสีของเรือนนี้นะครับก็มีสีอื่นๆให้เลือกด้วยลองไปดูกันได้ในเว็บไซต์นะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งเรือนที่อยู่นอกเหนือความคาดหมายของผมมากๆเลยเพราะว่าผมไม่คิดว่ามันจะดูดีขนาดนี้นะฮะพอของจริงมาส่งที่บ้านเนี่ยเปิดกล่องมานี่แบบตกใจพอสมควรผมว่ามันดูดีเกินราคาเป็นประมาณ 4-5 เท่าเลยนะฮะก็ขนาดตัวเรือนของเรือนนี้นะครับเป็นนาฬิกาที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับหลายๆคนอาจจะดูแล้วรู้สึกว่าแบบมันใหญ่นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันขนาดตัวเรือนแค่ประมาณ35มิลเท่านั้นเองก็เป็นไซส์สไตล์วินเทจนะฮะส่วนความหนาเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่แตกต่างกับตัวหน้าปัดสีดำนะครับเพราะว่าตัวนี้มีความหนาประมาณ 8.8 มิลนะฮะส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ามันมีโครงสร้างของระบบวันที่แล้วก็วันเข้ามาด้วยทำให้ข้างในมันก็ต้องเพิ่มเลเยอร์ความหนาเข้าไปนิดนึงเพื่อให้มันใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะฮะส่วนอื่นๆเนี่ยนอกจากความหนาแล้วเนี่ยแทบจะไม่ต่างกับตัวก่อนหน้านี้ที่เราเคยรีวิวเลยนะครับก็เป็นตัวที่หน้าตาคล้ายกันมากแตกต่างกันชัดเลยที่มีช่องวันที่กับวันเข้ามานะฮะที่เหลือเนี่ยเหมือนกันหมดทุกประการเลยจุดที่ผมชอบที่สุดของเคสตระกูลนี้นะครับก็คือเขามีการขัดเงาตรงตัวเคสด้านบนแบบนี้ซึ่งเราจะไม่ค่อยได้เห็นในนาฬิกายุคปัจจุบันนะครับมันก็จะเจอในนาฬิกาสไตล์วินเทจซะมากกว่าแล้วก็หน้าตาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับ Rolex Oyster Quartz เลยนะฮะ Rolex Oyster Quartz เนี่ยเป็นรุ่นที่ผมเนี่ยอยากได้มากๆมานานแล้วนะฮะแต่ว่ายังหาไม่ได้เลยมันเป็น Rolex ที่ใช้ระบบ Quartz ในการเดินเครื่องนะครับหาได้ยากมากๆเพราะว่า Rolex ส่วนมากจะเป็นออโต้ทั้งหมดนะฮะฟังก์ชันการทำงานของเรือนนี้นะครับสามารถดึงเม็ดมะยมออกมาทีนึงก่อนแล้วก็ปรับวันที่ได้อะไรแบบนี้ตรงวันอาทิตย์ก็จะเป็นสีแดงด้วยนะครับแต่ผมแอบรู้สึกว่าสีแดงเนี่ยมันไม่ค่อยเข้ากับตัวเรือนนี้เท่าไหร่เลยนะฮะขอหลบไปเป็นวันอื่นแล้วกันนะฮะเป็นวันจันทร์อะไรแบบนี้ดีกว่าแล้วก็ดึงออกมาทีนึงก็สามารถตั้งเวลาได้อะไรแบบนี้นะครับเม็ดมะยมเนี่ยค่อนข้างจะเล็กพอสมควรนะฮะคนที่มือใหญ่เนี่ยอาจจะต้องใช้ความพยายามในการงัดออกมานิดนึงจุดหนึ่งเลยที่ผมชอบมากๆเกี่ยวกับตัวหน้าปัดนะฮะก็คือการเล่นแสงซันเบิร์สสีฟ้าของหน้าปัดเนี่ยคือมันดูไม่ได้เล่นแสงเวอร์จนแบบแสบตาหรือว่าจนมันกวนหน้าปัดนะฮะแต่ว่ามันเป็นการเล่นแสงในมุมที่มันดูดีมากๆเลยซึ่งการเล่นแสงแบบนี้มันทำให้ได้ความรู้สึกเหมือนนาฬิกาแพงระดับแบบเกือบหมื่นหรือแบบหมื่นกว่าบาทเลยทีเดียวนะครับถือว่าดูดีเกินราคาไปแบบไม่น่าเชื่อเลยนะฮะแต่จุดหนึ่งที่อาจจะขัดตามากๆสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ก็คือการที่มีหน้าปัดวันที่นี่แหละครับเอาจริงๆมันเหมือนจะเป็นข้อดีนะฮะกับการที่มันสามารถดูวันที่แล้วก็ดูวันได้นะครับแต่ว่าช่องวันที่กับช่องวันเนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่โอเวอร์ไซส์มากๆเลยทำให้เวลาเรามองนาฬิกาเนี่ยคือมันจะรู้สึกกวนตาเรามากเลยซึ่งผมไม่ค่อยชอบไอ้ช่องนี้เท่าไหร่คือถ้าเกิดเขาจะทำเขาควรจะทำให้พื้นหลังของวันที่แล้วก็วันเนี่ยเป็นสีน้ำเงินแล้วก็ตัวอักษรสีขาวอะไรแบบนี้หรือว่าอย่างน้อยๆนะฮะคือเอาวันออกเอาแค่วันที่ก็พอวันไม่ต้องโชว์มาก็ได้นะครับจะทำให้หน้าตานาฬิกาดูเรียบร้อยมากกว่าอันนี้ผมว่ามันดูกวนไปนิดนึงอย่างเงี้ยพอเรามองไกลๆเลยนะฮะมันก็จะรู้สึกว่าไอ้เหลี่ยมๆนี่มันคืออะไรก็ไม่รู้นะฮะที่มากวนหน้าปัดอยู่เป็นทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวสำหรับบางคนก็อาจจะชอบก็ได้มันใหญ่ดีแต่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับตัวมาร์กเกอร์เนี่ยไม่มีรูมไม่มีสารเรืองแสงอะไรใดทั้งสิ้นให้เลยนะครับคือถ้าเกิดเข้าที่มืดอาจจะต้องหมุนหามุมให้เข็มมาสะท้อนแสงเอาอะไรแบบนี้แทนซึ่งตัวเข็มเนี่ยก็ขัดเงามาเงาแวบเลยสวยงามดีใช้ได้เลยทีเดียวฝาหลังตัวเรือนจริงๆมีสติ๊กเกอร์ของ CMG ติดอยู่นะฮะแต่ผมลอกทิ้งไปละเพื่อที่จะให้ดูว่ามันเขียนว่าอะไรบ้างนะครับเป็นชื่อรุ่นแล้วก็เขียนว่า water resistant ไม่ได้บอกความลึกแล้วก็ Japan movement ปกติแล้วเวลามันไม่ได้บอกความลึกเนี่ยว่ามันกันน้ำได้เท่าไหร่ไม่ควรเอาไปใส่ดำน้ำหรือว่าเล่นกิจกรรมทางน้ำนะฮะอย่างน้อยๆก็คือน่าจะกันน้ำที่มันมาจากการล้างมือหรือว่าการเอาไปล้างทำความสะอาดอะไรแบบนี้ได้นะครับตัวสายเนี่ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ผมค่อนข้างจะชื่นชมตระกูลนี้เลยนะครับเพราะว่ามันมีความคล้ายๆกับตัว Rolex มากๆคือดูเป็นสายที่มีราคาแต่ถ้าเกิดเรามองด้านข้างนะครับเราก็จะเห็นว่าสุดท้ายมันก็คือเหล็กที่เอามาพับเป็นข้ออยู่ดีนะฮะแต่ว่ารวมๆแล้วเนี่ยฟีลลิ่งการใส่สายเนี่ยค่อนข้างจะดีมากเลยแล้วก็ความสวยงามเนี่ยผมว่าเหมือนนาฬิกาแพงสุดๆได้เลยนะครับคือไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นนาฬิกาที่ราคาไม่ถึงพันนะถือว่าเซอร์ไพรส์มากๆเลยจุดหนึ่งที่แตกต่างจากตัวหน้าดำนะฮะก็คือบัคเกิลเนี่ยจะมีแบบที่หนีบมาให้แล้วด้วยนะครับเวลาเรา snap ลงไปไม่สามารถหลุดออกมาเองได้ง่ายๆแล้วนะฮะต้องหนีบแล้วก็ปล่อยออกมาแบบนี้ซึ่งเรือนนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์การใช้งานจริงๆได้มากกว่ามากนะครับเดี๋ยวลองใส่ขึ้นข้อมือให้ดูนะครับข้อมือ 5.5 นิ้ว 14 เซนของผมนะครับพอใส่กับนาฬิกาที่ขนาดหน้าปัดประมาณ35มิลก็จะออกมาประมาณนี้มีคนคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าไปดูนาฬิกาจริงมาแล้วทำไมมันเล็กจังเลยครับพี่ผมก็ต้องบอกว่าข้อมือผมค่อนข้างจะเล็กนะฮะอย่างที่เห็นเนี่ยมันอาจจะดูพอดีไซส์กับข้อมือผมมากๆเลยแต่ว่าจริงๆแล้วข้อมือผมแค่ 5.5 นิ้วเนี่ยถือว่าเป็นข้อมือที่มันใหญ่กว่าผู้หญิงแค่นิดเดียวใครที่จะซื้อนะครับอย่างน้อยๆคืออาจจะลองเอานาฬิกาไซส์ใกล้ๆเคียงกันมาลองทาบมาลองวางดูก่อนคือถ้าถามผมเนี่ย
ผู้ชายข้อมือประมาณ6นิ้วหรือ 6.25 อะไรแบบนี้น่าจะยังพอใส่ได้แบบดูไม่เล็กจนเกินไปนะครับทรงมันก็เป็นวินเทจด้วยเวลาเขาใส่มันจะไม่ได้ดูโอเวอร์ไซส์อะไรอยู่แล้วนะครับผมว่าหน้าปัดสีน้ำเงินเนี่ยมันเป็นหน้าปัดที่เล่นแสงได้ดีแล้วก็สวยมากๆเลยนะฮะคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยเวลาผมซื้อนาฬิกานะครับผมก็จะเลือกอยู่2หน้าไม่หน้าน้ำเงินก็หน้าดำอะไรแบบนี้นะฮะเพราะว่ามันเป็นหน้าที่สวมใส่ได้ง่ายแล้วก็จับคู่เข้ากับเสื้อผ้าได้ง่ายไม่ต้องกลัวว่ามันจะแต่งตัวยากอะไรแบบนั้นนะฮะชอบความเงามันมากๆเลยมันเล่นแสงได้สนุกสนานมากเวลาออกแดดฮะมันก็จะเป็นนาฬิกาที่ดูมีราคาดูสวยงามมากๆเลยทีเดียวราคาสำหรับเรือนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ850 บาทถึงไม่เกินพันเท่านั้นนะครับก็เป็นนาฬิกาที่ราคาต่ำกว่าพันที่ค่อนข้างจะดูดีมากๆนะฮะคือถ้าเกิดไม่เห็นราคาตั้งแต่แรกเนี่ยผมก็เชื่อว่าเรือนนี้ควรจะอยู่ที่ราคาประมาณ 3-4,000 บาทเป็นต้นไปนะครับแต่พอเห็นราคาอยู่ที่ประมาณ850ไม่ถึงพันอะไรแบบนี้ตกใจมากเลยนะฮะรีบซื้อมาเลยพร้อมๆกับตัวสีดำเลยนะครับคือราคาของเรือนนี้มันจะแพงกว่าเรือนสีดำที่ไม่มีวันที่แค่ประมาณไม่ถึง100นะฮะก็ถือว่าเป็นการเพิ่มฟังก์ชันวันที่มาโดยที่เพิ่มเงินไม่เยอะเท่าไหร่เลยสำหรับคนที่ชอบหน้าตาแบบนี้นะฮะไม่ได้รู้สึกว่าฟังก์ชันวันที่มันกวนตาหรือว่ากวนใจเท่าไหร่ก็แนะนำเลยตัวนี้ค่อนข้างจะเหมาะมากแต่มันก็จะหนาขึ้นนิดนึงซึ่งเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยความหนาระดับนี้มันไม่ได้มีผลกับการใช้งานอะไรเลยนะครับมันแทบไม่ได้รู้สึกด้วยซ้ำว่ามันหนาขึ้นนะฮะสำหรับรีวิวนี้ก็ประมาณนี้นะครับใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งช่องของเราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ